นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับการซีรีส์เรื่อง Jack and Joker You Still My Heart นะฮะทำไมต้องเป็นเธอทุกที EP จบนะ Final EP เนี่ยผมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสนุกเลย EP ก่อนนะถูกจับไปแล้วนะตัวโจกโรเซ่นะครับผมแล้วก็เซนนะดูซิว่าวันนี้จะช่วยเหลือออกมายังไงนะครับผมกับตอนจบเรื่องนี้กับ Jack and Joker เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแต่ก่อนเราขอบคุณก่อนนะทางไอฉีอีนะครับผมแล้วทางค่ายที่ได้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันนะครับว่า Jack and Joker You Still My Heart กับ EP สุดท้ายครับไปเลยผมไม่รู้ว่าบอสแม่งให้ลูกน้องไปดักประตูไหนบ้างกูเลยคิดว่าพวกเราแอบเข้าไปแบบกระจายตัวดีกว่าไม่งั้นถ้าไปด้วยกันหมดเดี๋ยวโดนรวบเอาเดี๋ยวจะให้กูไปคุยกับบอสตรงๆเผื่อจะได้ไม่ต้องใช้กำลังกันกูว่าดีนะเว้ยอย่างน้อยมันก็มีศักดิ์เป็นลูกบุญธรรมบอสมาก่อนอะช่างเถอะแล้วก็ลูกช่างอยู่แล้วอะกูลืมอะใช่สิงั้นมึงก็เข้าไปคู่กันนั่นแหละแล้วคนที่เหลือกูว่าไปจัดการลูกน้องบอสดีกว่าตัดกำลังแม่งไว้ก่อนถ้างั้นเดี๋ยวกูเข้าไปทางหลังตึกเองตรงนั้นไม่มีทางลัดอยู่เสี่ยงหน่อยแต่ก็น่าจะทำให้รู้ได้ว่าบอสแม่งจับตัวเซฟกับไอ้โจ๊กไปไว้ไหนแต่ถ้าบอสแม่งไม่เล่นตามเกมพวกเราเดี๋ยวกูบุกเดี่ยวเล่นแม่งเองบุกเดียวเลยเหรอวะทำหนึ่งเตียงนี่มาไม่เอามึงก็ไม่ได้ทำกินเหรอวะเฮ้ยอย่าฮะไอ้เชี่ยมันจะมาดับกลิ่นตอนเวลานี้กันหรือบ้าว่ะแล้วมันคืออะไรวะนี่คือยาสลบที่กูอัปเกรดขึ้นมาใหม่จากของเก่าที่เราใช้ไปกูมาใส่ขวดพกพาไว้ให้มันพกง่ายเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะเว้ยแค่3 วิบอกเลยดวกคือมึงไม่มีขวดที่แม่งมินิมอลกว่านี้แล้ววะเด่นชิบหายเลยก็แม็กซิมอลแบบนี้แหละซิกเนเจอร์ดีพกไว้อะโอเคถ้างั้นก็ตกลงกันตามนี้งั้นกูไปละโชคดีไปอารัน
ฉันเอาคุยกับพ่อฉันหน่อย บอสสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปด้านในครับ ยังไงก็ไม่ได้ครับ เชิญออกไปด้วยครับ โอเค ฉันกลับก็ได้ แต่ฉันฝากของให้พ่อฉันชิ้นหนึ่งสิกระเป๋าแม่งคุ้นๆว่ะ คุณอะไรของมึงวะ ก็นี่ไง เฮ้ย มึงเป็นไรวะเฮ้ย ทำอะไรมาถ้าอยากได้ก็มาเอาคืนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยโอ้เป็นอะไรมั้งมันไปไอ้เฮ้ย ดูเลยเว้ยถ้างั้นพวกมึงสองคนน่ะเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองใครจะเสือกลุกขึ้นเองจอบไอ้จอบบ อสครับ ตอนนี้คุณแจนเข้าไปด้านในแล้วครับ คนที่จะมาช่วยมึงเขาตัดสาย ไอ้แซมเอ้ยบล็อกเกอร์เลยสิมึงอ่ะคนอย่างไอ้โฮปเนี่ย มันไม่กล้ามาสู้กับคนอย่างกูหรอกเป็นไงซึมเลยสิมึง เห็นไหมว่าอย่าลิอาจหักหลังกู จบแจ็คคุณ พระเอกของเรามาแล้ว บอส บอสครับ ปล่อยทุกคนนะครับ เอาผมไปแทนก็ได้ กูจะจับตัวมึงเพื่ออะไร อย่างน้อยกูจับไป3 ตัวเนี่ย กูยังได้สะใจเว้ย แล้วคุณจะทำเพื่ออะไรครับ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก กูแค่อยากเล่นเกมอะมึงมาเล่นเกมกับกูไหม จริงๆ เกมนี้เนี่ย กูอยากให้ไอ้โฮปมาเล่นด้วย ถ้าใครแพ้ กูจะได้บึ้มไปพร้อมกีโรเซ่นี่เลยแต่ไอ้โฮปมันกลัวหัวหด ไม่เหมือนมึง ซื่อสัตย์กว่าใคร เพราะฉะนั้นเกมเนี้ย เดี๋ยวกูจะเล่นกับมึงเอง เอางี้แล้วกัน ถ้ามึงชนะ กูจะปล่อยตัวประกันทั้งหมด แต่ถ้ามึงไม่เล่น กูจะบึ้มไอ้โจ๊กเป็นคนแรกตอนนี้เลย เอาไหมล่ะ ตกลง เล่นเกมอะไรครับ เก
มที่เราจะเล่นในวันนี้คือแฮงแมนพวกมึงเก็ตปะกูจะให้พวกมันเลือกคำศัพท์คนละ1 คำมึงมีหน้าที่เลือกตัวอักษรให้ถูก แต่ถ้ามึงตอบผิดเกิน7 ครั้งปลอกคอที่พวกมันใส่จะระเบิดทันที อย่างมึงคงเลือกไอ้โจ๊กสินะ แล้วกูจะเลือกใครดีวะ มึง อิโรเซ่ กูกะเก็บมึงเป็นคนแรก แต่มึงสู้ตาดีวะกูชอบ ฉะนั้นกูเลือกมึง ส่วนในเซฟ มีอะไรจะสั่งเสียไหม เตรียมตัวบายบายได้เลย เก่งนักใช่ไหมมึงอ่ะ ทันไหมวะ ทันไหมวะ อ๋อ อันล็อกพอดี เฮ้ยไอ้แซดเป็นไม่ได้ไงวะ แต่ผมรีบตามคนมาช่วย เฮ้ยจะมีด้วยเดี๋ยวระวังระเบิดนะเฮ้ย เฮ้ย มึงจะกลัวระเบิดหาป้ามึงเหรอวะ ระเบิดมันไม่ระเบิดแล้วไปตามจับมันมาแล้ว พวกมึงข้างบน ไปดูในห้องควบคุมดิว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่าง คิดคำคนละ1 คำ และอย่าลืมใส่คำใบ้ด้วยล่ะ เอางี้ กูสลับดีกว่า มึงไปทายคำของอีโรเซ่โซนกูทายของไอ้โจ๊ก แฟร์ แฟร์พ่อมึงดิฮะกูพูดอะไรของมึงวะ แล้วกูมีสิทธิ์เลือกอะไรด้วยเหรอ ไม่มี มึงมาอยู่ข้างอีโรเซ่ได้ละ ไม่ใช่ทายคำขอโจทย์ให้ผิดใช้โดนระเบิด จะบทจะงงก็งงเลย คุณเชิญก็ต้องไล่แต่ตัวสะกด เกมพวกนี้มันต้องไล่แต่ตัวสะกดแล้วแต่พยัญชนะไม่ได้ โยน เรามาดูกันดิว่าไอ้โจ๊กอยากบอกอะไรกับมึง นี่มัน
เอาหลานลูกป้อนนี่หว่า เฮ้ยอย่าทำร้ายเราเลยนะ พวกเราไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ฉันมาช่วยทุกคน อย่ามาหลอกเราเลย มันจะมาฆ่าเราแน่ ฉันจะมาฆ่าพวกหล่อนทำไมนะอีบ้า นี่ ทุกคนต้องรีบออกไปนะตอนนี้นะ เดี๋ยวลูกน้องพ่อจะตามมาเร็ว ไม่เอาสิหนีออกไป เดี๋ยวก็โดนจับอีก จริง เราอยู่ที่นี่แหละ พวกเราไม่อยากเจ็บตัวแล้ว ใช่ ไปก็เถอะ ๆทำไมพวกนายถึงที่ขาดแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่อยากสู้เพื่อตัวเองอะอย่างน้อยก็สู้เพื่อลูกหลานที่อยู่ที่บ้านไม่ได้หรือไง ไปติ่งลูกผมเป็นไงบ้าง ต้อยติ่งลูกนะสู้กับพวกเคลวได้อย่างกล้าหาญมากท่านน้ำมาเห็นด้วยตาตัวเองอะนายก็ต้องภูมิใจในต้อยติ่งมากๆแน่นอน แล้วมันชนะไหม นะแค่เด็กคนเดียวจะไปชนะได้ยังไงเรา แต่อย่างน้อยอะต้อยติ่งก็สู้จนแม่สุดท้ายอะ เฮ้ยหลานอยู่นี่ ชักช้า พวกมึงหลบไป แททูต้องมาแล้ว เวลาเนี้ย ลูกหลานพวกเรายังสู้กับพวกมันเลยทำไมเราไม่ร่วมมาสู้กับมันน่ะลุยลุย เองยังไม่รอดหรอก จะไปไหนได้ มาเอามา ดูท่ามันดิ เฮ้ย เอาเก่งนะเว้ยเซฟอะ โคตรอ่อนเลยว่ะ ยงจบไป พวกผมไม่อยากรุมพี่ไอ้รักไอ้ยมมึงคิดดีๆด้วย เปลี่ยนฝั่งตอนนี้ยังทันนะ มึงก็เห็นว่าตอนนี้บอสแม่งบ้าอำนาจเกินไปใหญ่แล้วพวกเราต้องช่วยหยุดบอสดิวะยังไงก็ไม่มีใครหยุดบอสได้หรอกพี่ ได้มึงไม่คู่มึงสองคนเลือกแล้วเนี่ยกูไม่ออกมือนะ อุ๊ยหน้าแหกเลยหน้าแหกกี่ทีเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ผมขอโทษไม่เป็นไรเฮ้ยไป ออกไปข้างนอกไปหาคนมาช่วยกัน ไม่มีใครมาช่วยหรอกพวกข้างนอกอ่ะ พวกเราเนี่ยต้องไปช่วยพี่แจ๊ค ยังต้องเป็นภาระกูอีก ฉีดไม่ดูกูอ่ะ
มึงจะเอามือออกทำไมวะ ไหนพวกนาย จะไปไหนเหรอ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเหรอ ข้ามศพรอไปก่อนเด็ก ไอ้แททูไอ้แททูเฮ้ยอะไรฮะลุกมาดิลุกมาดิจะเอาไหมเหรอยังอยากเข้าไปข้างในไหมเหรอไม่รู้แค่ตายห่าเลยนะไม่ไอ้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  โอ้ยสู้อะไรมันได้ เฮ้ยกูปล่อยพวกมันนะเว้ยเมียกูยิงมึงแน่พวกมึงสองคนเข้าไปก่อนเลย เข้าไปเลย สอนท่าตัวหรือจะเป็น love leave all day หรือมันคือคำว่า lovely วะ กันเลยนี่ยังไงไม่มีอีมีแค่5 ตัว ไอ้วะ อ้าว เฮ้ย ผิดได้ไงวะ มึงจ่อทำเฮี้ยอะไรล่ะ จะยิงก็ยิงดิมึงเงียบไปเลยกูยิงแม่นนะเว้ย ถ้ามึงกล้ายิงนะ มึงยิงกูไปนานแล้วมึงอย่าท้านะเว้ยกูยิงมึงจริงนะ ยิงดิ กูบอกให้มึงยิง อุ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้แททูไอ้แททูไอ้เหี้ยเป็นอะไรบ้างวะเฮ้ย
ไอ้แททูขอโทษกูไม่ได้จะทำให้มึงตายนะเว้ยไอ้แททูพี่เอ้ยกูทำเพื่อนตายเหรอวะ นอนไปสลบไปไม่มีค่าแล้วบทตัวประกอบแล้วไป กูว่าเพื่อนมึงสักคนต้องโดนไอ้คาร์บอนยิงทิ้งแล้วแหละ เป็นสตอรี่ตัวแซด โจ๊กไอ้โกงมึงตั้งใจเขียนผิดทำให้กูแพ้ อ้าว กูโกงเฮียอะไรครับไอ้บอสก็มึงบอกให้กูเขียนศัพท์ภาษาอังกฤษกูก็พิมพ์ไปหาไอ้แจ็คว่าขอโทษไงสอรี่อ่ะกูโกงอะไร โรงเรียนบ้านป้ามึงเหรอวะ สอนให้เขียนคำว่าซอรี่ด้วยตัวแซดไอ้ควาย มึงเป็นจอมโจรภาษาอะไรมึงวะ โง่ชิบหายเลย เอาเหรอมันเขียนตัวเอสเหรอ sorry แบบนี้ไม่เรียกว่าโกงซะหน่อยก็โปรแกรมของแกมันตรวจจับคำถูกไม่ได้เองอะใช่ไหมดอก กูปากมาเลยที่เนี่ยตุกติกนัก มึงตายหายหมดตรงนี้เลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ อะไรวะพ่อเอาไม่ได้อย่าลั่นพ่อ ไอ้เอาหลันเกิดนะพ่อเด้อ เฮ้ย โจ๊กเห็นไหมดูเซ่อลันไอ้อะไรโอ้นี่มึงรอดมาได้ยังไงวะ อลันอย่าด้วย เฮ้ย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  ลงไปเอาเร็ว ไป หายแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงรอดมาได้ยังไงไอ้เด็กนั่นน่ะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย พังอีก ไม่ได้อีกฉันว่า รีบแก้เสร็จเดี๋ยวผมจัดการเองนี่จะมาฆ่าพวกนี้ให้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยต้องโดนเขกกระบาดสักทีหนึงไอ้เนี่ยฆ่าเด็กอีกต่างหาก กูจะเอาแขนมึงไปด้วยเห็นนี่ใช่วอนมึงส่งมาให้กูโกรธจริงนะไอ้สัตว์เร็วดิไป
อยากได้ใช่ปะฮะรอชนะกูก่อนแด้แล้วกูจะยกให้ มึงอย่าแตะต้องแฟนกูด้วยโจ๊กมึงโอเคปะจัด โอ้ย ไปเอาเลย อีนี่มันสักทีสิเอามาอีกโจ๊กมันช่วยหน่อยสิเอาสักทีมึงหักขาไปเลยหักขาไปเลย ไปแล้ววะ ถีบเก่งนัก สุดยอดเลย โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวไอ้นั้นก็ลงมาเอา iPad อีกพ่อมันอ่ะ เชิญสิ หนังซีรีส์เขียนวุ่นวายกันอยู่นั่นแหละโถ่โอ๊ยมันหงิด มึงอยากจะสั่งเสียอะไรใครก่อนตายไหมไอ้แจ็ค ประคบประหงมนะแทนที่จะวิ่งไปเอา iPad แจ็คมึงทำเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงก็โดนระเบิดหรอกเสือกไป เว้ย กูไม่ไป กูจะอยู่กับมึงเนี่ยแหละ งั้นก็ขอโทษมาอีกครั้งนะ แต่ครั้งเนี้ยมึงต้องให้อภัยกูแล้วแหละ เว้ย มันไม่สำคัญเฮียอะไรอีกแล้วแค่กูได้อยู่กับมึงตอนนี้ ตรงนี้มึงไม่มีเฮียอะไรอีกแล้วเว้ย พวกมึงรักกันมาก ก็ตายไปพร้อมกันนี่แหละ กูกลัวจะไม่ได้จูบมึงอีกว่ะ I'm so sorry ที่ฉันทำได้แค่นี้ทั้งที่ฉันก็รักเธอมากเท่าไรก็ยังทำเธอให้เสียใจ กดตู้อ้าวหรือว่าโฮปอันล็อกไปแล้ว เฮ้ย บอสโกแบบแพ้ฝ่า เสียงอะไรอ่ะ อ๋อจตุรอาชา เสียงมาจากไหน โอ้ นาง เธอรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่เนี่ย อลิส แกเชื่อจริงๆเหรอว่าแหวนนั่นน่ะจะทำให้แกมีอำนาจเหนือพวกฉันจริง ๆ จะบอกให้นะแหวนนั่นน่ะมันไม่มีค่าอะไรเลย พวกฉันน่ะแต่งเรื่องขึ้นมา คิดว่ามันเป็นเรื่องตลก ไม่คิดเลยว่า แกจะเชื่อเรื่องแหวนนั้นเป็นตุก มันก็ต้องเรื่องตลกเหรอฉันก็บอกแล้วเนี่ยไร้สาระ หวังว่าไม่มีใครติดอะไรนะ ใครจะเชื่อว่าแกจะเหิมเกริมถึงขั้นกล้าจับตัวโรเซ่ไปเป็นหมากในเกมของตัวเอง
ใจกล้ามากๆเลยนะแก ถ้ากูไม่ยิ่งใหญ่จริงอ่ะพ่ออีโรเซ่ไม่ยอมปล่อยลูกสาวมาอยู่กับกูหรอก เพราะฉันมั่นใจว่า ลูกของฉันต้องปลอดภัย เก่งมาก เป็นไปตามแผนของเรา ขอบคุณครับท่าน ปล่อยให้แหวนหลุดไปตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้อง มึงสองคนคอยดูพวกนี้ไว้นะแม่งเอ้ย อ๋อจริงๆก็เป็นคนของจตุอาชา มีอะไรวะ ก็ถือว่าให้เหตุผลได้ดีนะครับว่าทำไมแหวนมันจะมีอำนาจได้ยัง แก ไง มันไอ้หน้าโง่ ทีนี้แกรู้หรือยังว่าโทษของคนโกงอ่ะ มันเป็นยังไง โอ้ บทลงโทษคนโกง ในเกมของจตุรอาชาคือ 1. ถูกลบออกจากระบบทะเบียนราษฎร์และข้อมูลที่แสดงตัวตนทั้งหมด 2. ถูกยึดทรัพย์ ให้กลับไปเป็นคนที่เริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้ง นางเธอแน่ใจเหรอว่าเธอจะอยู่ข้างพวกนั้นอ่ะเธอไม่แค้นบ้างเหรอที่พ่อแม่ของพวกมันทำให้พ่อแม่เราหมดตัวจนฆ่าตัวตาย แล้วทิ้งเราสองพี่น้องไว้อย่างนี้ แล้ววิธีของเธอ มันถูกต้องแล้วเหรอ รับผลกรรมของเธอเถอะ สวย จริงอ่ะมึงหลอกกู คุณพ่อทำแบบนี้ทำไมอะคะ มองพวกเขา มองหนูเป็นหมากในเกมนี้เนี่ยนะ จิตใจคุณพ่อทำด้วยอะไรอะ 3 วันต่อมา เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ไงมึง เจ็บอยู่ไอ้นี่อามาเอากุ้ยช่ายทอดมาด้วยเหรอ น่ากินจัง จมูกดีนะแพททูเป็นไงกันบ้างล่ะ นอนโรงพยาบาลไม่สบายแล้วสิหัวเคยนอนมาก่อน ก็รู้ดี โหว่าสภาพแบบนี้ให้ไม่สบายยังไงก็ต้องนอนแล้วครับ อาม่าครับ ผมขอโทษนะครับอาม่าสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องลืออ้วลืมไปหมดแล้ว แต่เรื่องคนเนี้ยก็ให้อภัยครึ่งหนึ่งก็พอ เพราะเลือชอบไปถล่มบ้านอ้วบ่อยๆเลือรู้ไหมกว่าอ้วจะเก็บกวาดข้าวของเสร็จอ่ะอ้วปวดหลังนะเว้ยเว้ย โอ้โหแม่แค่นี้เองแค้นฝังหุ่นเหมือนกันนะ แค่นี้เอง แย่แล้วไอ้โฮปนายหญิงกูสั่งมา สักทีม ไม่ไหวไม่ไหว ดูสภาพกูด้วย วิน้องต้อยติ่งมาแล้ว เอ้าต้อยติ่งอาการดีขึ้นแล้วเหรอ ใช่ค่ะม่าอีกแค่2 วันหนูก็จะได้ไปเรียนเทควันโดแล้ว ฮะ จริงเหรอคะคุณหมอ ไม่จริงครับ แค่แกบ่นอยากกลับไปเรียนทุกวันแค่นั้นเอง มันติดพอดีเลยครับคุณหมอ ผมอยากจะเชิญคุณหมอไปร่วมเปิดศูนย์การเรียนรู้อะครับ อีกแล้วเหรอ ของผมกับโจ๊กนะครับ ไม่ทราบ อีกแล้ ว่าว เหรอคุณหมอสะดวกไหมครับ ผมอยากให้พ่อมานะครับ ก็เปิดไปแล้วไม่ใช่หรอลูกเปิดอีกแล้วอีกรอบอะลูก งานของลูกชายฉันน่ะแล้วก็ต้องไปสิ แล้วมันจิ้มตูดพี่ทำไมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันดีดขาหลังหรอกแล้วคนอื่นเป็นไงบ้างวะ ตอนนี้ไอ้ห้อยมันช่วยงานที่ศูนย์อยู่ ส่วนอลันก็ น่าจะจัดการเรื่องบอสอยู่ โอเค แล้วมีใครเอาผิดอะไรบอสได้บ้างไหมวะ กับไอ้คนที่ตีหนักๆที่ชื่อคาร์บอนอ่ะ ติ่งหนักๆคาร์บอน ถ้าเป็นคาร์บอนน่ะ ถูกส่งตัวให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้ว แต่ในส่วนของบอสนี่สิดูเหมือนว่าพวกจตุรอาชาจะเก็บหลักฐานไม่หมดเลยอะตำรวจก็เลยเอาผิดไม่ได้ แต่บอสคงได้รับผลกรรมที่เขาทำแหละ โอ้ยช่างมันพ่อคิดแล้วกันทำมากินนี่ดีกว่าอาม่าอุตส่าห์เตรียมมา มาทุกคนมากินร้อน มา ๆแบ่งให้แททูด้วย กล่องหนึ่งนะทางโน้นมาทางนี้ มา กล่อง เดี๋ยว ด้วย นี้ มา ครับหันหลังมาเลยโดนยิงไม่ได้ ผมก็รักสร้อยเส้นนี้ไม่ต่างจากพ่อหรอก แต่เราจำเป็นต้องขาย พ่อจะได้เอาเงินทั้งหมดไปคืนค่าดอกเบี้ยที่โกงชาวบ้านมาไง ถ้าพ่ออยากทำสิ่งที่ถูกต้อง พ่อก็ต้องเริ่มจากตรงนี้แหละ อย่าลืมกินยาด้วยล่ะ ฆ่าตัวตาย
ถึงผู้ตายก็จะไม่คืนเงิน ไม่อยากทำอะไรที่แบบว่าผิดจากที่ตัวเองทำนางผีเหรอผีคุณแม่มารับตัวไปทุกคนคือรู้มึงที่เก่งเรื่องมากแบบไหนคือมันรับพี่ไปอยู่ด้วยนะผ่านมาแล้วภูมิใจในตัวพี่ก็เลยขโมยความฝันของคนพวกนั้นน่ะเหรอ หวังว่าความตายของพี่มันจะช่วยชดใช้ได้พาพี่ไปอยู่ด้วยนะมรกต ความตายมันชดใช้อะไรไม่ได้หรอกนะ การมีชีวิตอยู่ต่างหากถึงจะให้โอกาสที่ชดใช้ได้มรกตก็คือไม่ตายรอดมาชดใช้ มรกตพ่อเป็นอะไรพ่อช่วยด้วยครับช่วยด้วยพ่อต้องใจดีก่อนนะพ่อแล้วพ่อมึงเป็นไงบ้างวะ ปลอดภัยแล้ว ดีนะที่ส่งโรงพยาบาลทัน กูได้ยินมาว่าจัตุรอาชาเขาเลือกบอสใหม่เลยนะเว้ย เชี่ยจริงปะวะเชี่ยอย่างงี้พวกเราต้องหนีปะถ้าเกิดบอสคนใหม่แม่งพวกเดียวกับพ่อมึงมันจะสั่งคนไปเก็บพวกเราปะวะ เราเองอะว่าคนใหม่ใช่หรือเปล่า แต่ถ้าเราหนีแล้วชาวบ้านจะอยู่ยังไงวะและอีกอย่างถ้าบอสใหม่แม่งเหี้ยเหมือนบอสเก่าเนี่ยกูว่าแม่งหนักเลยนะเว้ยโอ้เชี่ยแค่พูดขนลุกแล้วมันมีวิญญาณจ้องกูอยู่ หรืออะไรเป็นบอสใหม่ บอสเก่าพ่อมึงลืม เราพูดแล้วถ้าอีกอย่างหนึ่งอ่ะกูรู้สึกว่าถ้าแม่งไปแก้สัญญานี่ให้แม่งแย่กว่าเดิมอ่ะชาวบ้านก็อยู่ลำบากเลยนะเว้ยกูไม่หนีหรอก กูก็หนีไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ พ่อกูนอนเป็นผักอยู่ทั้งคน
กูไม่หนีหรอกพวกมึงก็ไม่ไปกันนะกูไม่มีเพื่อน หนีไหมวะไม่ใช่ไหมเถอะมาชนเวลคัมลิงหมดแก้วแล้วมึงแตกนี่โดนตัดขา แต่ว่าพวกมึงเนี่ยจิตใจดีกันขึ้นเยอะเลยนะซีนเมื่อกี้แม่งโคตรอิมแพคเลยฮีโร่อีกสุด แหมเดี๋ยวนี้ใช้ภาษาดีขึ้นเยอะเลยนะ ใช้คำอังกฤษคำสุด ๆ of course of course พวกมึงเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องบอสคนใหม่หรอกอาจจะเป็นคนที่พวกมึงเคยเห็นแล้วก็ได้ เรานั่นแหละบอกกันดี หรือว่า หรือว่า พี่นางหรือเซฟหรือหรือใครสักคนหนึ่งมา พร้อมหรือยังครับบอส อันน่ะเซฟ ทวนสคริปต์อีกทีได้ไหม ไม่ต้องแล้ว เพราะฉะนั้นครับ ผมอยากจะมอบเกียรติบัตรและผ้าคลุมยอดมนุษย์ให้กับตัวแทนของเด็กชาวสุพรรณมิตรเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของความฝัน และความหวังของชุมชนของพวกเราครับผม นี่คือให้ต้อยติ่งขึ้นมารับ งั้นก็ขอเชิญเด็กหญิงต้อยติ่งแสงตะวันครับ เป็นตัวแทนฮีโร่รุ่นใหม่ ขึ้นมารับเกียรติบัตรแล้วก็ผ้าคลุมครับ ยังคาใจเรื่องวันนั้นอยู่ใช่ไหมคะ ทำไมพี่ถึงให้พวกคุณพ่อกับพวกคุณอาทำแบบนั้นล่ะคะ แม้กระทั่งตัวบอสเองก็เถอะ เสียงของพี่มันไม่ดังพอที่จะห้ามพวกเขาหรอกค่ะ ไม่ว่าจะพวกจัตุรอาชา หรือว่าบอสเอง แต่มันก็ไม่ใช่สำหรับโรเซ่นี่คะ โรเซ่ฟังความเห็นของพี่นางเสมอ แล้วโรเซ่ก็เชื่อว่าพี่นางก็รู้ดีด้วย หรือว่าที่ผ่านมาทั้งหมด ที่พี่นางคอยให้คำปรึกษาโรเซ่พี่นางหลอกใช้โรเซ่เพื่อทุกอย่างเป็นแบบนี้หรอ ทั้งหมดมันเป็นเกมของพี่นางเหรอคะ คุณโรเซ่ ถ้าพี่บอกว่าทั้งหมดนี้คือเกม คุณโรเซ่จะโกรธพี่ไหมคะ มันคือการเดินหมากของคนกลุ่มหนึ่ง ที่พี่ทำหน้าที่ได้แค่ทักท้วง ชาวบ้านก็เป็นแค่หมากที่เดินไปตามเกณฑ์ พี่แค่พยายามให้ทุกอย่างกลับสู่จุดสมดุลเท่านั้นเอง ถ้าทั้งหมดเนี่ยมันคือการหลอกใช้เพื่อให้สุพรรณมิตรกลับมามีความหวังอีกครั้ง เราเซ่ไม่โกรธก็ได้ค่ะ แต่หลังจากนี้โรเซ่จะขอให้พี่นางช่วยโรเซ่เปลี่ยนแปลงพวกประเพณีบางอย่างของจัตุรอาชา พี่นางพอจะช่วยโรเซ่ได้ไหม โรเซ่สัญญาค่ะว่าเสียงของพี่นางจะสำคัญกับเราแน่นอน จะปฏิเสธเหรอคะ โรเซ่มีแหวนนะ แจ็คกูมีอะไรจะบอกอะ พอเลย นี่มึงจะบอกรักกูอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องน้ำเน่า ไอเวนจะบ้าเหรอมึงนี่หลงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย กูแค่อยากจะขอบคุณมึง เนี่ย กูลิสต์มาเป็น100 วิธีเลย
ที่จะทำให้มึงเพื่อทดแทนสิ่งที่มึงทำให้กูอะข้อแรก กูจะทำกุ้ยช่ายสูตรคีนให้มึงกิน สูตรคีนกันด้วย ข้อสองกูก็จะช่วยมึงล้างจาน ทุกมื้อเลย แล้วก็ข้อสามเนี่ย กูก็จะ ไม่ต้องหรอก ถ้ามึงอยากจะขอบคุณกูเนี่ยแค่อยู่กับกูไปเรื่อยๆก็พอเข้าใจไม่จำเป็นหรอกกูไปขโมยจากห้องบอสมา เฮ้ย ถึงมันจะเป็นของปลอมนะเว้ย แต่สำหรับกูแล้วเนี่ย ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันคือเรื่องจริง ถ้างั้น เดี๋ยวมึงเก็บแหวนของกูไป ส่วนกูจะเก็บโจ๊กเกอร์ไว้เองไป แลกแหวนแลกแหวนแลกแหวนมันหมายขอบคุณมาก มันมีความหมายสำหรับกูมากเลย ว่าแต่มึงขโมยมาจริงเหรออย่างมึงเนี่ยนะ ไม่จริง กูไปขออารันมา เป็นไง กูโกหกเนียนนะดิแยกไม่ออกเลยนะ ไอ้โจ๊ก ว้าย คว่ำเลยมึง เอาละมึงแดกของกูไหมอิ่มแล้ว กูไม่อยากกินแล้ว กูอยากกินจากตรงนี้มากกว่า อะไร กินจากปาก ไอ้แจ๊คเพื่อนตรงนี้ด้วย จะไม่ต้องคำถามจะไม่ต้องเป็นเธอเจออะไรก็ไม่สนเพราะเจอคนอย่างเธอและไม่ต้องคำถามไม่ว่าจะยังไงทำอะไรกับฉันไว้ใจฉันยอมแค่เธอก็ไม่มีเหตุผลใดก็คำตอบในใจคือเธอโอเคครับจบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็น่ารักนะครับผมจนถึงตอนจบเลยเนาะก็จริงๆเดาอะไรไม่ยากแต่จริงๆจะเดายากแค่ช่วงตอนว่ามันจะจบยังไงเนาะว่าเธอจะชนะบอสยังไงสุดท้ายก็คือกลายเป็นว่าบอสก็คือเป็นถูกเล่นกับดักอยู่ออนเกมของจตุรอาชาจริงๆแล้วก็เป็นทางออกที่น่าจะเป็นทางออกเดียวแหละที่ทำอะไรได้เนาะดูแล้วคนอื่นก็ดูจะช่วยอะไรมากไม่ได้แต่ก็ลึกๆนะลึกๆอยากให้ชนะบอสก่อนแล้วค่อยให้รู้ว่าเกมนี้จริงๆแล้วอยู่ในเกมของจตุรอาชา
แต่ก็ไม่เป็นไรเขาก็ออกโดยการที่ว่าบอสก็กดระเบิดแล้วก็กดไม่ติดเนาะแล้วก็มาเฉลยว่าอยู่ในเกมของจตุรอาชามันก็รู้สึกว่าในเมื่อมันปูความเป็นเรื่องราวของแก๊งหัวขโมยแก๊งหนึ่งที่ต้องการจะเอาชนะการปลดแอกอะไรบางอย่างมันก็ไม่ได้จบด้วยชัยชนะของคนพวกนี้เหมือนกันมันเลยเหมือนกับว่าสิ่งที่ปูมามันก็สุดท้ายปลายทางมันก็แพ้อยู่ดีเหมือนกันคือความรู้สึกของซีรีส์ในมุมของการที่เขาจะยกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการแบบชนชั้นอีลีทความไม่เท่าเทียมในสังคมเนี่ยเขาก็ได้จบด้วยความที่ว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละเราแค่ต้องรักษาให้มันบาลานซ์และสมดุลเท่านั้นเองมันก็เป็นแบบนี้เสมอมามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้คนที่เป็นอีลีทหรือคนที่มีอำนาจก็ยังชนะอยู่เสมอมาอะไรเงี้ยเขาอาจจะจบด้วยมีนิ่งแบบนี้ก็ได้นะแต่แล้วเขาแค่รู้สึกว่าถ้าจะจบด้วยมีนิ่งแบบนี้มันเหมือนแบบทำให้โฮปหรือความหวังมันน้อยไปนิดนึงทั้งที่จริงมันก็ปูเรื่องของความแบบต้องการเป็นขบฏอะไรบางอย่างของตัวละครและกลุ่มก้อนนี้มาอยู่แล้วเนาะจริงๆบอสก็ไม่ใช่เป็นตัวร้ายที่มันจะมีอำนาจมากมายอะไรเงี้ยถ้าจะชนะด้วยตัวของพวกเขาเองก็อาจจะทำได้แล้วค่อยปิดท้ายด้วยการที่ว่าถูกบอสไปแพ้จตุรอาชาอีกทีหนึ่งก็ได้แต่พอเป็นแบบนี้เรารู้สึกว่ามันก็ยังเป็นเกมของผู้ชนะแล้วก็เป็นเกมของจตุรอาชาอยู่ดีแต่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันที่เราถามตลอดว่าแค่แหวนวงเดียวมันทำอะไรได้ขนาดนั้นเลยหรอมันจะดูเป็นไอเดียลขนาดนั้นเลยหรอมันจะดูเป็นเมืองแห่งอุดมคตินั้นหรอแต่สุดท้ายเรื่องก็เฉลยว่าไม่ใช่มันไม่มีหรอกแค่แหวนวงเดียวจะทำทุกอย่างได้แบบนั้นมันแค่เป็นเรื่องสนุกที่จตุรอาชาแต่งกันขึ้นมาหลอกๆเท่านั้นเองสุดท้ายอำนาจเงินอำนาจของที่มันมีอยู่มันก็ยังอยู่แบบนั้นแหละมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ที่ตัวบุคคลมันอยู่ที่สิ่งที่สร้างมามันอยู่ที่เลกาซี่มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีวันนึงจะเปลี่ยนมือกันได้ง่ายๆอันนี้คือสิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกนะแล้วมันก็ทำให้ตอบคำถามว่าจริงๆมันก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละไอ้ที่บอสมันทำอยู่ก็ตลกเกินไปมันก็เวอร์เกินไปและไอ้ความเวอร์ไงมันเลยจบด้วยความที่แบบเห็นไหมล่ะก็ที่มันทำอยู่ตอนนี้มันผิดไงมันไม่ใช่เพราะสิ่งที่ถูกต้องมันคือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเสมอมานั่นคือการที่เขามีอำนาจอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเสมอมาเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเราคือถ้าจะติเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะคือเรื่องของการที่เขาปูประเด็นนี้มาเยอะพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของชนชั้นอีลีทการเอาชนะการที่จะปลดแอกอะไรบางอย่างหรือการจะเรียกร้องอะไรบางอย่างแต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันทิ้งไว้แค่ความเป็นสัจธรรมเนาะว่ามันทำอะไรมันเป็นแบบนั้นก็ยังเป็นแบบนั้นเสมอมามันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไม่ได้เร็วไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆหรอกมันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้แหละมันจะมีประโยคที่โรเซ่พูดมันจะมีแค่ประโยคนึงที่รู้สึกเราชอบมากคือตอนที่โรเซ่บอกว่าพ่อทำแบบนี้ได้ไงเห็นโรเซ่เป็นของเล่นหรอเห็นโรเซ่เป็นหมากตัวหนึ่งในเกมของพ่อหรอแล้วพ่อก็ไม่ตอบอะไรแล้วก็หัวเราะความรู้สึกคือมันก็เป็นแค่เรื่องสนุกของคนรวยมันก็เป็นแค่เรื่องสนุกของคนบางคนเท่านั้นเองถ้าบอสจะโรคจิตแบบหนึ่งจตุรอาชาก็จะมีความโรคจิตแบบหนึ่งที่มีอำนาจอย่างแท้จริงมันทำให้รู้สึกว่าอำนาจมันก็มาพร้อมความที่ทำให้ตัวเองมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นอีโก้บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันเอาสิ่งนั้นลงไม่ได้แต่แค่พอเป็นซีรีส์เนาะในการที่จะสื่อสารแบบหนึ่งสิ่งที่เขาปูมาตลอดเราแค่รู้สึกว่ามันไม่คมตอนที่มันจะปิดขมวดเท่านั้นเองรู้สึกว่ามันแบบมันอย่างนี้หรอที่ปูมาตลอดที่เป็นโจ๊กเกอร์เป็นโจรเป็นทุกอย่างโจรกลับใจโอเคประเด็นนี้เขาทำได้เนาะเป็นโจรกลับใจอยากจะเป็นคนดีเรียกร้องหรือเป็นขบฏเพื่อจะปลดแอกอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ปลดแอกอะไรไม่ได้และสุดท้ายทุกอย่างมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมสุดท้ายเขาไม่ได้สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับให้คนดูตัดสินใจเองว่าเราจะทำอะไรแต่มันไม่ได้ทิ้งอะไรบางอย่างให้คนดูว่าตกลงแล้วตัวละครมันขบฏแบบไหนถ้าเราไปดูซีรีส์ที่มันมีความขบฏมันมีความเรียกร้องมันมีความอะไรบางอย่างแบบเนี้ยเราจะเห็นความที่รู้สึกว่าสุดท้ายมันจะขมวดด้วยว่าเราจะได้อะไรกลับมาจากการที่เราได้ดูเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องอะไรบางอย่างแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับพอเราดูจบรู้สึกว่าก็ต้องทำใจเนาะมันก็เป็นแบบนี้แหละสุดท้ายเธอก็อย่างน้อยเธอก็มีความสุขอยู่บนโลกของเธอสุดท้ายแจ็คกับโจ๊กเกอร์ก็มีความสุขในโลกของเขาโลกที่มีความสุขได้อย่างปลอดภัยที่มันมีความเป็นสมดุลที่มันไม่ต้องกลัวใครจะมาเป็นมาเฟียไม่ต้องกลัวใครจะมาเป็นคนที่มาแบบเป็นบอสที่จะมาล็อกเงินคุณที่จะมาเอาเงินคุณรู้สึกคือมันเป็นแบบนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เราได้คือรู้สึกว่ามันให้อะไรกับเราแค่แบบนั้นในมุมของสิ่งที่มันปูมาตลอดเนาะนั้น
เราว่าแค่พาร์ทเนื้อเรื่องอะรู้สึกว่าในมุมประเด็นนี่แหละทั้งการเมืองการเสียสีความเป็นเหมือนกับอีลีทในสังคมการเอาชนะการแหกกฎการจะทำให้ตัวมันขมวดแบบง่ายไปหน่อยมันขมวดแบบเป็นทางลงที่ต้องการจะให้เรารู้สึกว่ามันก็แบบเนี้ยเป็นสัจธรรมถามว่ามันโอเคไหมมันก็อาจจะโอเคในมุมของการเล่าของเขาอะนะแต่เพราะสุดท้ายเรื่องมันก็เป็นรอมคอมอะเนาะมันจะเล่าให้มันหนักเกินไปแบบโอ้โหซีรีส์ที่มันแบบว่าเรียกร้องจ๋าๆมันก็ไม่ใช่แต่แค่รู้สึกว่ามันแบบมันบิวเรื่องนี้มาซะเยอะเลยอะแต่มันเหมือนกับถูกลงแค่แบบง่ายๆแบบนี้นิดนึงเท่านั้นเองก็เลยรู้สึกเสียดายสิ่งที่มันปูมาเฉยๆนะส่วนเรื่องความรักของตัวละครเส้นเลิฟไลน์ต่างๆหรือความสัมพันธ์ตัวละครมันก็ถูกปูมาแบบนี้แล้วก็เราว่าสำหรับตัวนี้ทำได้ดีมากๆแต่มันก็จะมีความแบบว่าตัวละครมันปลายทางของตัวละครมันเหมือนแบบเวลาตัวละครมันจะเติบโตครับและปลายทางเราจะเห็นร้านเติบโตของแต่ตัวละครเนาะโรเซ่เติบโตแบบนึงเซฟเติบโตแบบนึงโฮปเติบโตแบบนึงแต่รู้สึกว่าแต่ละตัวมันเหมือนจะมีเส้นเรื่องที่ดีแล้วนะแต่พอสุดท้ายการเติบโตของตัวละครมันเหมือนกับแป๊กนิดนึงมันจะมีเติบโตที่ดีก็คือแค่เรื่องตัวแจ็คกับโจ๊กรู้สึกว่ามันผ่านแบบโดยเฉพาะโจ๊กเนี่ยมันผ่านอะไรบางอย่างมาที่มันเป็นบทเรียนหลายๆครั้งรู้สึกว่ามันได้เรียนรู้แล้วมันเติบโตขึ้นมาแจ็คมันก็ได้เติบโตขึ้นมาว่าในความรักมันต้องเป็นแบบไหนในการแสดงออกความรู้สึกมันต้องเป็นแบบไหนในการทำเพื่อคนอื่นมันต้องแค่ไหนแต่มันจะมีตัวละครแบบอย่างพวกเซฟหรือโฮปมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มันเป็นการเติบโตแบบไม่ทำให้มันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สตรองขึ้นกับความผิดที่ตัวเองทำหรือว่าตัวเองได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นความรู้สึกเป็นแบบนี้นะคนอื่นดูว่าไงต้องเรามาคุยกันแต่รู้สึกว่าเรารู้สึกแบบนั้นก็เลยเป็นตอนจบในแง่ของพาร์ทแกนหลักของเรื่องรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยแต่เรื่องของแกนสตอรี่ของตัวละครแจ็คกับโจ๊กรู้สึกว่าตรงนี้โอเคนะฮะรู้สึกว่าตรงนี้ทำได้ดีทีนี้สิ่งที่สุดมันตอนจบแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องมาวิเคราะห์กันแล้วเนื้อเรื่องมันจะเป็นไงมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นนั่นแหละแล้วตัวละครมันก็สะท้อนกลับมาในมุมของว่าสุดท้ายแล้วคนที่บ้านในอำนาจตัวละครที่คิดแต่ความแค้นก็อาจจะจบลงแบบที่เป็นบอสแบบนี้ฮะสุดท้ายแล้วมันคือการที่เขาพยายามฝืนตัวเองจนเกินไปฝืนแรงบางอย่างที่มันทำที่มันสู้ไม่ได้จนมากเกินไปมันก็เลยตกอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของว่าปลายเปิดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆที่มันเกิดขึ้นต่อไปเนาะแต่มันจะปลายปิดในความตัวละครของแจ็คกับโจ๊กแล้วว่าสุดท้ายเขาก็รักกันแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกันต่อไปgo along ต่อไปด้วยกันนะรู้สึกว่าตัวนี้คือสิ่งที่เราชอบส่วนนักแสดงต้องชมว่านักแสดงต่างคนเล่นดีหลายๆคนเล่นดีเลยแต่บทมันจะมีความเป็นโจ๊กๆขำๆไงมันก็จะเอาอะไรมากกับเรื่องนี้ไม่ได้เนาะแต่รู้สึกว่าในพาร์ทดราม่าเนี่ยต้องชมเลยว่าตัวของยินกับวอลเขาสื่ออารมณ์กันได้ดีมากรู้สึกว่าเขาโตขึ้นเยอะมากแล้วเขาเก็บอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมาถ่ายทอดออกมาได้ดีขึ้นเยอะมากถ้าเปรียบเทียบจากเรื่องที่แล้วมาเป็นเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าความโตทางการแสดงแล้วก็ทางการแสดงออกทางอารมณ์เขาทำได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะความอึ้งของเราคือรู้สึกว่าเราจะชมนะถ้าเคยดูเรื่องก่อนๆมาเราจะชมตัวของวอลซะเยอะว่าเขาเป็นคนที่ดีฟในอารมณ์และถ่ายทอดออกมาได้ดีซึ่งเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นแล้วก็เติบโตขึ้นอีกและเล่นได้ลึกขึ้นอีกเนาะแต่สิ่งที่เราจะชมมากกว่านั้นคือตัวของยินรู้สึกว่ายินเนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกว่าการแสดงออกทางอารมณ์ของเขาจะไม่ได้สมูทมากเมื่อในเรื่องก่อนๆแต่พอเป็นเรื่องนี้รู้สึกว่าเขากินเข้าไปในตัวบทมากขึ้นเขาอยู่กับบทมากขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครอย่างแจ็คได้แบบมันเหมือนเป็นตัวละครแจ็คที่มีแบ็กกราวด์บางอย่างมีปมบางอย่างตัวละครแล้ววันเนี้ยจากที่มันมีปมมันถูกคลายออกแล้วมันแสดงผ่านสีหน้าผ่านอารมณ์ผ่านสายตาออกมาได้ดีส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเคมี2คนดีมากด้วยแหละพอเวลางานสบตางานจ้องหน้างานที่เวลามองกันรู้สึกมันทำออกมาได้ดีมากๆแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันทรงพลังมากๆในการสื่อสารทางอารมณ์แต่พอเวลาตัวแจ็คไปอยู่กับแก๊งคนอื่นๆอย่างเงี้ยเป็นเรื่องรอมคอมเนี่ยรู้สึกว่าก็จะเป็นสไตล์ของแจ็คก็จะเป็นความสไตล์หยินที่ถ่ายทอดออกมาในมุมของความสนุกสนานแต่มันก็รู้สึกว่ามันก็มีความรอมคอมอยู่ในนั้นและมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันโดดเด่นแต่ความโดดเด่นมันอยู่ในเรื่องของการแสดงพาร์ทดราม่ามากกว่าที่รู้สึกว่าเขาเล่นออกมาได้ดีมากๆส่วนมุกตลกรู้สึกว่าก็เป็นแก๊งที่เป็นเพื่อนกันเนาะพอเล่นตลกด้วยกันก็ถือว่าทำได้ดีประมาณนึงนะแต่อาจจะแบบไม่ได้โบ๊ะบะขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ชาร์ปขนาดนั้นอาจจะพอมุกบางอย่างด้วยมันที่มันปล่อยออกมามันรู้สึกมันไม่ได้คมแล้วมันไม่ได้ขำในบางเรื่องมันก็รู้สึกว่าในพาร์ทคอมเมดี้
ซีรีส์เรื่องนี้อาจจะทำให้บางคนขำได้แต่กับบางคนก็อาจจะไม่ได้ขำขนาดนั้นรู้สึกว่ามันอยู่ที่ว่าจริตใครจะเป็นแบบไหนมากกว่ารู้สึกว่างั้นการทำซีรีส์คอมเมดี้จริงมันยากนะครับไม่ทำง่ายๆมันยากกว่าทำดราม่าซะอีกให้คนทุกคนมันขำเหมือนกันนะแต่สำหรับรู้สึกว่าการทำได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วสำหรับคนที่แบบไม่ใช่สายขำมาก่อนไม่ได้สายตลกมาก่อนแต่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าทำให้คนโดยส่วนใหญ่50%ขึ้นไป70%ขึ้นไปขำได้รู้สึกว่านี่ถือว่าผ่านส่วนบทเรียนของตัวละครแต่ละคนนะรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะเบาไปหน่อยในการปูทุกตัวละครขึ้นมาเนาะแต่หลักๆเขาก็โฟกัสที่ตัวละครอย่างยินกับวอนนั่นคือแจ็คกับโจ๊กแหละเพราะว่าพาร์ทนั้นเป็นพาร์ทเดียวที่ทำได้ดีสำหรับเรานะแต่สำหรับตัวละครอื่นๆรู้สึกว่ายังเบาไปหน่อยน่าจะทำได้ดีกว่านี้จริงๆมันมี material มันมีสารตั้งต้นบางอย่างที่ทำออกไปได้ดีกว่านี้แต่สำหรับเรารู้สึกว่าเขาทำแบบเขาเล่นแบบขำๆหรือรอมคอมหน่อยให้มันดูเบาสบายแต่จริงๆเรื่องเขาก็ปูมาเครียดในบางเวลาแล้วเนาะจริงๆถามว่าเป็นซีรีส์วายที่เครียดไหมก็เครียดนะและเป็นซีรีส์วายที่ถึงจะรอมคอมก็จริงแต่ตัวละครก็ไม่ได้เลิฟไปขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีพาร์ทของการที่แบบว่าให้คนดูแฮปปี้ขนาดนั้นมันก็คนดูแบบว่ากว่าจะดูตัวละครรักกันเลิฟซีนกันเนี่ยโหเกือบท้ายๆเนาะพอมันมีความจริงจังจริงๆเราคือว่ามันเมื่อจริงจังแล้วตัวละครมันถูกความจริงจังดึงเข้ามาแล้วว่ามันน่าจะจริงจังในตัวละครที่เป็นตัวละครรองๆได้ต่อไปมันไม่น่าจะแบบขำๆจนรู้สึกว่าบางทีมันขาดความทุบอ่ะไม่เหมือนทุบปุ๊บนะถ้ามันทุบด้วยคอนที่มันแน่นสักทีหนึ่งอ่ะมันน่าจะทำให้ตัวละครดีได้อ่ะรู้สึกว่ามันสามารถทำให้เราร้องไห้กับบทของเซฟได้มันร้องไห้กับบทของอลันได้แต่มันแบบไม่ได้ขยี้ในจุดพวกนี้เลยรู้สึกว่ามันก็เสียดายความเป็นตัวละครตรงนั้นนะเนาะมันเลยเหมือนแบบเราบทมันไปถูกมุ่งไปโฟกัสแค่ตัวแจ็คกับโจ๊กไปทั้งหมดโอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกมาสเตอร์พีซหนึ่งแล้วกันของ D-Hub แล้วก็ร่วมมือกับทางตัวยินกับวอนเนาะแล้วรู้สึกว่าถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีในพาร์ทของการที่เขาพยายามจะเล่าเรื่องทั้งความเป็นมาเฟียทั้งความเป็นแบบว่าเนี่ยแหละ partner in crime เนาะที่มันต่อยอดมาจนถึงจุดนี้รู้สึกว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีประมาณนึงเลยถือว่าการเขียนบทใหม่ที่มันไม่มีออริจินอลหรือมันไม่มีความเป็นแบบนิยายมาเป็นตัวรองรับก็ถือว่าเป็นออริจินอลคอนเทนต์ที่เขามาทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเขาเขียนจะไม่มีอะไรมาเป็นแบบนี้สำหรับเรารู้สึกว่าทำได้ดีมากๆแล้วเนาะก็เข้าใจแหละบางทีว่ามันก็ไม่ใช่งานง่ายๆเลยที่จะทำทุกอย่างให้มันเหมือนกับเพอร์เฟกต์ตามที่เขาต้องการขนาดนั้นมันก็จะต้องมีบางอย่างที่ต้องลดทอนไปบ้างนะเพื่อความสนุกหรือเพื่อความแบบเล่าเรื่องให้มันง่ายขึ้นหรือกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งแล้วกันที่รู้สึกว่าในโปรดักชันน่ะดีงามอลังการงานสร้างมากในตัวบทแล้วรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่แต่ในช่วงแต่ความรู้สึกของความเป็นในพาร์ทของโรแมนติกแล้วว่าทำได้ดีนะแล้วก็พาร์ทของการปูตัวละครแล้วว่าเขาทำออกมาตรงนั้นได้ดีก็ถือว่าเป็นหลายๆอย่างที่อย่างน้อยเราเห็นหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ว้าวมากๆในหลายสิ่งเนาะถือว่าก็ประทับใจมากๆเหมือนกันที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการบ้านแล้วกันเผื่อเขาอยากจะต่อยอดอะไรต่อไปในอนาคตเขาจะได้เก็บในสิ่งที่มันยังขาดอยู่เพื่อให้มันมันคมหรือมันชาร์ปมากขึ้นกว่านี้เนาะแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าด้วยความเป็นหยินวอมันมีเคมีปีศาจอยู่แล้วมันเป็นเคมีที่แบบว่าเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราก็เอ็นดู2คนแล้วก็มันมีความจูนกันติดง่ายอยู่แล้วมันเลยทำให้เหมือน2คนก็ประคองเรื่องไว้เหมือนกันในพาร์ทของความที่แบบต้องอยู่ด้วยกันในพาร์ทของความโรแมนติกที่มันดึงความเป็นดราม่าออกมาให้มันสูงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับดูกันจบแล้วทุกคนมีความสุขไหมนะฮะอยู่กับพี่แฮมมา12 สัปดาห์นะหวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบตรงไหนบอกอะไรคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์นะว่าชอบเรื่องนี้ยังไงชอบตรงไหนใครรู้สึกยังไงอยากจะแบบจริงๆอยากให้แบบไหนลองคุยกันมาเผื่อจะคอมเมนต์พวกนี้จะไปถึงทีมงานแล้วก็เผื่อจะได้พัฒนาต่อยอดต่อไปในโปรเจกต์ต่อไปในอนาคตนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook อยู่กันถึงวันสุดท้ายแล้วใครยังไม่กด subscribe นะครับฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ subscribe เป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากๆเลยนะครับให้กับช่อง YouTube อย่างพวกเรานะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่กด subscribe แล้วสำหรับใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับวันนี้พี่ฮัมไปก่อนนะครับเจอกันเรื่องต่อๆไปในอนาคตครับบ๊ายบาย